ในการติดตั้งนะครับเริ่มมาจากการติดโคมไฟที่เป็น LED Go Light นะครับตัวนี้มันจะปรับได้นะครับจะเป็นแบบลอกนะครับซึ่งจะมีไม่ให้เลยปรับขึ้นนะครับถ้าปรับลงก็กดไม่ปรับระยะ
CS นะครับ จะได้สมาร์ทคอนโทรล1 กล่องนะครับก็เราก็เชื่อมต่อเน็ตนะวิดีโอการเชื่อมต่อเน็ตให้ดูอีกวิดีโอนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดของมันเลยกล่องสมาร์ทคอนโทรลเราจะมีอะแดปเตอร์ไปให้นะครับแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์จ่ายไฟให้มันเซนเซอร์เราทำแบบแจ็คเสียบช่องที่1นะเราเสียบตัววัดอุณหภูมิและความชื้นก่อนช่องเสียบแล้วก็เซนเซอร์วัดชื้นในดินเสียบช่อง J4 เซนเซอร์วัดแสงนะครับเราต้องเปิดฝากล่องนะครับเปิดฝากล่องนี้นะครับแล้วก็เสียบข้างในนะครับดูอันนี้ดูตามคู่มือได้เลยหรือว่าดูในวิดีโอก็ได้คือเซนเซอร์แต่ละตัวจะมีวิดีโอทางห่างให้อีกนะครับถ้าเป็นชุด CM นะครับจะมีเซนเซอร์วัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเสียบที่ J2 กับ J3 นะครับพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับตอนนี้นะครับคือเราจะทำเป็น Easy Plug ให้นะครับ Easy Plug เนี่ยคืออะไรถ้าท่านเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาต่อเนี่ยช่องรีเลย์เนี่ยท่านจะต้องปลอกสายไฟทุกชุดของเราตอนนี้นะครับที่ทำโปรโมชั่นเนี่ยเราจะทำเป็น Easy Plug ให้นะมันจะเป็นปลั๊กลักษณะแบบนี้นะแบบนี้แล้วก็จะมีสายไฟมาให้นะครับ2 เส้นนะครับเส้นหนึ่งก็ต่อเข้าช่อง NO อีกเส้นหนึ่งต่อเข้าช่อง Common นะครับปลั๊กที่ได้เนี่ยปลั๊กตัวแรกจะเป็นแบบคู่เราเอาไฟปลูกเสียบแล้วมันจะเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้เผื่อท่านซื้อไฟมาอีกโคมหนึ่งเพิ่มทีหลังก็มาเสียบได้นะครับแล้วก็จะมีปลั๊กตัวผู้ให้เอาปลั๊กตัวผู้เนี่ยเสียบไฟบ้านแล้วเราก็ตั้งเปิดปิดตามช่วงเวลาก็ได้นะครับตั้งที่แอปก็วิธีการตั้งเวลาอะไรเงี้ยก็ไปดูในวิดีโอการตั้งค่าควบคุมได้หรือจะตั้งจากค่าของเซนเซอร์วัดแสงที่วัดได้นะครับ
ลมธรรมชาติที่ต้นไม้เจอในธรรมชาติแต่นี้เราปลูกในเต็นท์เพราะเราต้องการควบคุมปัจจัยการปลูกเราต้องการให้ตัวฟอยล์ของเต็นท์เนี่ยมันช่วยสะท้อนแสงเพราะถ้าเราไม่มีเราต้องใช้แสงเยอะกว่านี้ UV ต้องสูงกว่านี้ทีนี้เราสามารถเพิ่มพัดลมได้กรณีที่เราต้องการช่วยระบายความร้อนซึ่งสามารถตั้งค่าควบคุมพัดลมอีกตัวหนึ่งก็ได้โดยตั้งค่าในมือถือก็ตั้งค่าให้ถ้าอุณหภูมิสูงก็เกิดลมนะครับเราวัดแสงนะครับอยู่ข้างล่างตัวนี้กรณีที่เราใช้เราเอาไว้วัดเนี่ยนะครับว่าแสงเนี่ยพอไหมซึ่งเราจะวัดเป็นบางครั้งก็ได้นะครับที่วัดเนี่ยจะยกมาในระดับไปนะครับถ้าเกิดว่าปลูกกลางแจ้งเนี่ยแล้วแสงธรรมชาติมันไม่พออย่างเงี้ยนะครับเราใช้เซนเซอร์เป็นตัวกำหนดค่าควบคุมเปิด LED ก็ได้หรือถ้าแบบแสงธรรมชาติมันพอLED มันได้ก็ไม่ต้องเปิดแต่ถ้าเราไม่ได้เนี่ยอุปกรณ์ของเราบนล่ามาร์คโทนก็จะสั่งเปิดให้หรือการตั้งค่าอัตโนมัติในมือถือได้เลยโดยเลือกค่าจากในแอปก็จะมีให้เราตั้งค่าต่ำสูงเนี่ยเช่นต่ำกว่า800 ที่ต่ำกว่า800ก็ตั้งให้เปิดต่อมาก็น้ำหยดครับนี้เราก็มีให้ในเซ็ตให้อยู่แล้วครับก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้นะครับหรือว่าเรากำหนดการให้น้ำอย่างเช่นลิตรต่อต้นเนี่ยนะครับเราก็ตั้งเวลาไปครับอาจจะเริ่มจากตวงใส่ลิตรก่อนคือตวง4 ลิตรแล้วก็ลองให้ดูว่าหมดเป็นกี่นาทีหมดภายใน10 นาทีแล้วก็ตั้งเวลาเลย8 โมง 10ช่วงเวลารดน้ำตั้งในแอปไปเลยอันนี้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าความชื้นเนี่ยในดินมันต่ำนะครับเราก็กำหนดได้ซึ่งพืชแบบกัญชาเนี่ยนะความชื้นเขาอยู่สัก40-60เราก็ตั้งถ้าต่ำกว่า40ให้เจ้าหน้าที่ทำงานลดน้ำสูงเกิน60แล้วก็สั่งปิดครับนี่นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นเป็นตัวเดียวถ้าปลูกแบบไม่ติดแอร์นะแบบทั่วๆไปเลยควรตั้งไว้สัก25 ถึง 29 องศาครับคือถามว่าเย็นกว่านี้ได้ไหมดีไหมก็ดีแหละแต่ว่าเราไม่ได้ติดแอร์มันก็คงทำไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเขาปลูกในห้องแอร์เขาจะเซตไว้ที่20 ถึง 25 องศานะครับความชื้นครับ40-60% นะครับนอกจากเราดูแล้วเนี่ยเราตั้งค่าแจ้งเตือนได้แล้วเนี่ยถ้าท่านอยากจะตั้งเพื่อควบคุมพัดลมดูดอากาศพัดลมระบายอากาศก็ได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ตั้งในกรณีที่ความชื้นสูงเกินก็จะให้พัดลมมันดูดออกบางคนอาจจะมีพัดลม2 ตัวก็ได้ตัวหนึ่งก็ตัวเล็กหน่อยก็ดูดเปิดตลอดก็มีตัวหนึ่งไว้ดูดกรณีความชื้นมันสูงเกินนะครับนี่เป็นเซ็นเซอร์วัดการคาร์บอนไดออกไซด์ CO2ในห้องทั่วไปไม่มีคนอยู่คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ประมาณ400 ถึง 600นะครับแต่ถ้ามีคนอยู่1 คนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ600 ถึง 900ถ้าคนเยอะๆก็ขึ้นเป็นพันกว่าเลยเพราะคนเนี่ยสูดเต้นเข้าไปแล้วก็หายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ตอนนี้พืชเนี่ยก็ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงครับถ้าเราใช้เนี่ยเราวัดปรากฏว่า CO2 เนี่ยมันต่ำ400 300เนี่ยแสดงว่ามันสังเคราะห์แสงได้มากไฟหลอดจะแรงแต่สัก400 300เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่พอละอย่างน้อยไม่ควรต่ำกว่า700 800อย่างเงี้ยนะครับส่วนในกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์เราควรจะให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกิน 1,000 การเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์เราก็ต้องมีถังก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราซึ่งสามารถที่จะติดประกอบติดตั้งแล้วก็ควบคุมผ่านแอปโมเดลล่าได้เช่นกันควรจะให้สัก 1,000 ถึง 2,000 แต่ถ้าเกิดว่าคาร์บอนไดออกไซด์เราวัดได้น้อย300-400เงี้ยแล้วเราไปเพิ่มไฟเนี่ยนี่มีประโยชน์ละเพราะว่ายังไงก็ช่วยสังเคราะห์แสงได้ไม่มากกว่าเดิมละเพราะตัว CO2 เนี่ยน้อยไป